สวัสดีค่ะจินติราพูดค่ะอ๋อขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้รับสายได้ค่ะพรุ่งนี้บ่ายโมงนะคะที่ไหนนะคะได้ค่ะขอบคุณค่ะเราเจอกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณเจนใช่ไหมครับผมชื่อเอกชัยนะเรียกสั้นๆว่าเอกก็พอนะครับโอเคเรามาคุยงานกันเลยดีกว่าคือว่าบริษัทของเราเนี่ยนะตอนนี้มีโปรเจกต์ที่จะสร้างคอนโดชื่อโครงการว่าคอนโดเอกภพนะครับโดยที่ทางบริษัทของเราเนี่ยก็มีผู้ถือหุ้นเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆในเมืองไทยแล้วตอนนี้เราก็ต้องการวิศวกรระดับวุฒิมาเซ็นแบบให้กับเรา ซึ่งผมก็ได้เห็นผลงานของคุณแล้วนะครับ คุณเป็นวิศวกรระดับวุฒิที่อายุน้อยจริงๆ แต่ผลงานคุณมันเยี่ยมมากๆเลย แหมไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ก็ขอบคุณค่ะผมเข้าใจว่าคุณถ่อมตัว แต่ผลงานคุณมันเตะตาเราจริงๆ ดังนั้นเราจึงอยากให้คุณเป็นผู้เซ็นโปรเจกต์นี้นี่ครับเอกสารทั้งหมดขอบคุณที่เปิดโอกาสนี้ให้นะคะ ขอเวลาให้ดิฉันได้ตรวจสอบเอกสารและตัดสินใจก่อน แล้วจะรีบติดต่อกลับไปโดยเร็วที่สุดค่ะได้ครับแล้วผมจะรอการติดต่อกลับจากคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครับหมาอะไรอยู่ในเมืองจีนพิษหมาเป็นเด้งอีกนั่นได้มันใช่เหรอสวัสดีค่ะแม่สบายดีค่ะแม่สบายดีไหมคะหนูก็ดีค่ะกำลังทำงานเลยค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรหนูคุยได้ค่ะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้หนูจะส่งเงินไปให้นะคะจริงเหรอคะแล้วแม่เป็นอะไรหรือเปล่าแม่อยากขึ้นมาอยู่กับหนูไหมคะแม่ถ้าไม่งั้นมันก็จะตามมาทวงหนี้แม่อีกสิคะแม่คะนี่มันตั้ง3 เดือนแล้วนะคะหลังจากที่เราต้องรับหนี้ต่อจากพ่อหนูรู้ค่ะ
มันไม่ใช่ความผิดของพ่อ แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่เป็นอยู่นี้ได้หรอกนะคะ หนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะแม่ ถ้าหนูเลือกได้ หนูก็อยากให้พ่อกลับมาอยู่กับเราค่ะ แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะใจเย็นๆ แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้หนูจะส่งเงินไปให้ค่ะ หนูสัญญา แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะหนูรักแม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับแหมตัดสินใจเร็วจังเลยนะ คือฉันมีคำถามนะคะ โอเคว่ามา คือฉันได้ตรวจดูแบบโครงสร้างตึกอย่างละเอียดแล้ว ดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันเข้าใจถูกหรือเปล่าว่าตึกมันเป็นไปได้ คือปกติฉัน ฟังนะคุณเจนคำว่าปกติเนี่ยเราไม่ค่อยใช้กันนักในธุรกิจแบบนี้ ผมเข้าใจว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์ต่องานที่คุณทำแต่บางครั้งนะความซื่อมันก็หากินไม่ได้หรอกนะ นี่คุณกำลังจะบอกฉันว่า ผมไม่ได้บอก แต่ผมกำลังจะเปิดมุมมองใหม่ๆให้คุณเห็น ถึงผลกำไรที่มากซะยิ่งกว่าความซื่อของคุณจะหาได้ นี่เรากำลังพูดถึงชีวิตของผู้อยู่อาศัยเลยนะคะ คุณคิดว่าผู้ลงทุนเนี่ยเขาจะสนใจเรื่องพวกนี้เหรอ แต่ฉันสนนะคะ คุณเจน คุณก็รู้อยู่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องเป็นไปตามตำราเสมอไป ผมอยู่วงการนี้มานาน เอาล่ะเรามาทำความเข้าใจกัน คุณคือหนึ่งในกระบวนการของเรา แล้วถ้าคุณไม่พอใจต่องานนี้ เราก็สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ แล้วคุณคิดว่ามันคืออะไร คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ เราอยู่เพื่อมัน และเราก็อยู่เพราะมัน โอกาสไม่เคยรอใครนะเจน สิ่งเดียวที่ต้องการจากคุณก็แค่ลายเซ็น แล้วมันจะยากอะไร จริงไหม เท่าไหร่คะ คุณเรียกมา เราเพิ่มให้ แล้วคุณคิดว่าจะผ่านราชการยังไง ก็ทางเดียวกับที่ผ่านคุณไง ค่ะแม่งั้นดูแลตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะตรงจุดนี้นะคะ ได้ครับ จัดการตามที่แจ้งเลย โอเคครับ สักครู่นะคะ ครับ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เอารถบรรทุกมาส่งของ เข้าใต้ตึกใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่แจ้งให้ดิฉันทราบ แล้วยังไงอ่ะ จริงเหรอ คุณเจนจีราใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เราขออนุญาตเข้าไปได้ไหมครับ ไม่ได้ แต่ท่านครับยังไงสถานการณ์แบบนี้ตำรวจก็ต้องสืบค้นเจออยู่ดีครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะจ้างพวกผมมาทำไมล่ะ แต่เราไม่เคยเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์แบบนี้เลยนะครับ นี่คุณจะปฏิเสธหน้าที่ความรับผิดชอบเหรอ ผมจ้างพวกผมมาพวกผมก็ทำตามหน้าที่ไปสิ เจ้านายครับ ผมว่าเหตุการณ์นี้มันเกินหน้าที่เราแล้วนะครับเจ้านาย งั้นคุณจะมีประโยชน์อะไรต่อบริษัทของเราล่ะ ถ้าคุณทำไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังรวบรวมข้อมูลจากทางบริษัทอยู่นะครับ เราก็ยังไม่ได้ลงข้อสรุปอย่างแน่ชัดว่า อะไรที่เป็นเหตุทำให้ตึกถล่ม แต่ซึ่งตามขั้นตอนแล้ว เราก็ควรที่จะแจ้งข้อหาคุณ ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย คือเราทราบมาว่าคุณเป็นหัวหน้าวิศวะที่เซ็นอนุมัติให้มีการสร้างคอนโดขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แล้วคุณสังเกตไหมว่าในกระบวนการไหนที่มีการสร้างแล้วน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คอนโดถล่ม เท่าที่ฉันทราบ ก็ไม่นะคะ งั้นผมก็คงหมดคำถามครับ แล้วคุณตำรวจพอจะทราบจำนวนผู้เสียชีวิตหรือยังคะ ให้ฉันเดา คงยังไม่มากใช่ไหมคะ เพราะตึกเพิ่งเปิดมาได้แค่3 อาทิตย์เอง ตอนนี้จากที่เราสืบดูจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ ก็มากนะครับ อาจจะมากกว่าที่คุณคิดอยู่ก็ได้ เพราะคอนโดเอกภพนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ดังนั้นผู้ที่อยู่อาศัยทุกคนจึงย้ายเข้ามาอาศัยกันแทบจะภายในอาทิตย์แรกเลย นั่นหมายความว่า ใช่ครับ ตอนนี้
จากการที่เราดูแฟ้มรายชื่อของผู้ที่อยู่อาศัยจากการประมาณนะครับคง300 กว่าชีวิตได้ครับงั้นเรา2 คนขอตัวกลับก่อนนะครับแล้วถ้าคุณมีอะไรคุณก็สามารถติดต่อผมผ่านเบอร์โทรศัพท์นี้ได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยวุฒินายคิดว่าไงอ่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยเธอรู้สึกสะเทือนใจมากตอนที่เราแจ้งจำนวนตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตนายคิดว่าเธอบริสุทธิ์เหรอเปล่าเราหมายถึงว่าเธอรู้สึกจริงใจกับอารมณ์ที่มีต่อเหตุการณ์นี้มากแต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบที่เรากำลังหากันอยู่นะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือความจริงและไอ้ความจริงที่ว่านี้ก็จะต้องไม่ถูกบิดเบือนหรือว่าเจือปนด้วยนี่นายกำลังหมายถึงคอร์รัปชันใต้โต๊ะหัวหางหรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นไปได้แน่นี่ถึงเป็นเหตุผลแรกที่เราไม่เรียกตัวของเธอมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจไงแล้วเราในฐานะตำรวจนะเราก็ควรที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นอันขาดเฮ้ยอะไรกันนายคิดว่าฉันจะรับฉันไม่ได้กล่าวหาใครทั้งนั้นแหละมนัสแต่สิ่งที่ฉันกำลังจะบอกก็คือมันจะต้องมีเรื่องไอ้พวกนี้อยู่เบื้องหลังแน่นั่นนายแน่ใจได้ไงเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเมื่อคนเราจนมุมกับคำโกหกของตัวเองสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็คือความจริงอันนี้ชีวิตคนนะแกแล้วแกจะทำยังไงจะฉันปลุกคนฟื้นมาอย่างนั้นเหรอฉันคงบ้าถ้าพูดว่าใช่อ่ะแต่ยังไงซะแล้วอ่ะไอ้ตำรวจ2 คนนั้นน่ะก็ตามสืบรู้จนได้นะใครหมายถึงไอ้วุฒิกับไอ้มานัดเหรอโง่จะตายมีทางรู้หรอกอย่าประมาทนะแกพวกมันคือหัวกะทิของกรมตำรวจใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็คงต้องทำตามสูตรเดิมไม่มีทางหรอกแกเพราะตำรวจ2 คนนั้นน่ะไม่เคยรับสินบนใครเลยแกแน่ใจได้ยังไงเพราะเพื่อนของฉันคนหนึ่งเคยให้ใต้โต๊ะมันในราคาที่โคตรสูงแต่มันก็ยังไม่เอา ไอ้คำว่าโคตรสูงของแกมันเทียบไม่ได้ของฉันหรอกงั้นเหรอถ้าแกสูงอ่ะแกก็เป็นพระเจ้าไปเลยสิระวังคำพูดกันหน่อยนะลืมไปแล้วเหรอว่าแกกำลังพูดอยู่กับใครฉันคิดว่าฉันกำลังคุยกับเพื่อนเก่าอยู่แต่ตอนนี้ฉันเป็นมากกว่านั้นแล้วนะเอาเถอะยังไงฉันก็ไม่เกี่ยวแล้วนี่แล้วแต่แกแล้วกันแกตัวคนเดียวแล้วจะจำไว้นะเอกไม่มีอะไรซื้อความจริงได้หรอกเราถึงขายคำโกหกไงแล้วคนซื้อที่ไหนจะซื้อมันแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะยังไงหนูก็ต้องจัดการกับเรื่องนี้ให้ได้ด้วยวิธีของหนูเองโอเคแค่นี้นะคะ
สินะ แม่ ฮะ แม่ไม่กลับครับ แล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ ผมเกิดช่วงหน้าหนาวก่อนวันคริสต์มาสสิ่งหนึ่งที่แม่จดจำที่สุดในช่วงนั้นคือพ่อพาแม่ไปดูหนังที่โรงหนัง มันเป็นหนังเกี่ยวกับอ้าวอยู่ในนี้ก็ไม่บอก ใครคะ เราเป็นคนของคุณเอกชัยนะครับ ค่ะ มีอะไรเหรอคะ คือพอดีเราเพิ่งทราบมาว่าเมื่อวานมีตำรวจ2 คนมาสอบปากคำคุณใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เราแค่ต้องการแน่ใจว่าตำรวจพวกนั้นไม่ได้ลุกล้ำคุณ ซึ่งเราต้องการดูแลสวัสดิการของคนของเรานะครับ ขอบคุณค่ะ ผมขอเข้าไปข้างในได้ไหมครับ คือมันรกนิดหน่อยนะคะ พวกเราไม่ถือครับ ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ มีอะไรเหรอคะ คือเราอยากทราบว่าเขาถามอะไรคุณไปบ้าง ก็ทั่วไปอะค่ะ คุณช่วยอธิบายอย่างละเอียดได้ไหม เขาถามว่าโครงสร้างตึกโอเคไหม แล้วคุณตอบเขาไปว่าไง ฉันก็ตอบไปว่าโอเคค่ะ แล้วไงต่อ แล้วเขาก็ถามว่ามีอะไรที่น่าจะเป็นไปได้ไหมที่ทำให้ตึกถล่ม ฉันก็ตอบไปว่าไม่มีค่ะ แล้วเขาก็ไปค่ะ ผมขอดื่มน้ำได้ไหมครับ ได้ค่ะเชิญทางนู้นเลยค่ะ ขอบคุณมากครับ ที่สละเวลาให้เรางั้นเราไม่รบกวนแล้วครับ ไม่เป็นไรค่ะ ระวังด้วยนะครับ อะไรเหรอคะ กรรไกรเนี่ยระวังมันจะบาด เชิญนั่งก่อนสิครับ จะรับอะไรดีครับ ชากาแฟ หรือว่าไวน์ชั้นเลิศผมก็มีนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอบคุณครับ ที่ผมเชิญคุณตำรวจมาวันนี้เนี่ย ก็เพราะอยากจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอยากจะคุยด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกว่าผมรู้สึกแย่มากๆเลยที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น คุณหมายถึงตึกของคุณถล่ม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผมหมายถึงผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวของเขาที่สูญเสียนะครับ แต่คุณไม่รู้สึกเสียดายในตัวตึกของคุณเลยนะครับ แหมถ้าผมพูดว่าไม่เสียดายก็คงเป็นการโกหกสินะ ผมขอถามคุณตรงๆเลยนะครับคุณเอกว่าในกระบวนการสร้างคอนโดเนี่ยมีตรงไหนที่ไม่ได้มาตรฐานบ้างครับ เท่าที่ทราบนะครับ ก็ไม่มีนะ อีกอย่างเนี่ยสำเนาเอกสารต่างๆ ทางเราก็ส่งให้คุณหมดแล้วนะครับ สำเนา อย่างนั้นคุณก็กำลังจะบอกผมว่า ไม่มีกระบวนการไหนที่ไม่ได้มาตรฐาน แม้จะอยู่ภายใต้โต๊ะอย่างนั้นเหรอครับ คุณตำรวจ เราอยู่ในโลกแบบไหนกันที่ไม่มีเรื่องพวกนี้ ผมว่าคุณอย่าเหมารวมพวกผม ไว้ในคำว่าเราของคุณจะดีกว่านะครับ ถึงผมจะอยู่บนโลกนี้ก็จริง แต่ผมก็ไม่ได้ใช้ชีวิตตามแบบโลกนี้นะครับ ผมว่า คุณวิ่งหนีมันได้หรอกนะครับ คุณตำรวจ ผ
ผมว่าคุณต่างหากที่วิ่งหนีมันไม่ทัน แต่ผมว่าบางครั้งโอกาสมันก็ไม่รอใครนะครับคุณตำรวจแต่บางโอกาสก็รอได้นะครับ โง่เอ้ยเลือกไม้แข็งใช่ไหมอ้าว สวัสดีจ้า สวัสดีครับพี่เจน เธอรู้จักชื่อพี่ เดี๋ยว แล้วเธอชื่ออะไรนะ มันเป็นหนังเกี่ยวกับเรืออันใหญ่ๆชั้นภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็จมอะไรอย่างนี้แหละ แต่พ่อแม่ชอบพระเอกเรื่องนั้นมาก แม่บอกว่าเขาหล่อมากๆเลย จ๊ะ ใช่ครับผม แล้วพ่อกับแม่ของผมย้ายมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ เมื่อก่อนพ่อกับแม่ทำงานอยู่นอกเมือง แต่พอแม่ต้องย้ายที่ทำงานใหม่ ผมกับแม่ก็เลยต้องย้ายเข้ามาอยู่ในเมือง เดี๋ยวจะพูดว่าแม่กับผม แล้วพ่อล่ะ พ่อบอกผมว่าพ่อไม่อยากย้ายมาด้วยในเมืองมันวุ่นวาย แต่ผมก็เข้าใจที่พ่อพูดนะ แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่เข้าใจก็คือทำไมพ่อกับแม่ต้องเถียงกันก่อนจะย้ายด้วย จริงๆแล้วผมก็รู้นะว่าพ่อไม่รักผมจริงๆหรอกพ่อรักคนอื่นมากกว่าผมกับแม่ ไม่จริงหรอกนะแจ็ค พี่ว่านะพ่อรักแจ็คแน่ แต่ว่าบางทีการที่อยู่ห่างกันอาจจะยิ่งทำให้เราคิดถึงกันมากขึ้นก็ได้นะ จริงเหรอคะพี่เจน งั้นดีเลยพ่อคงคิดถึงผมมากๆเลยใช่ไหมคะพี่เจน เพราะพ่อไม่ได้มาหาผมตั้ง3 ปีแล้ว จริงไหมคะพี่เจน พี่เจนอยู่เล่นการ์ดกับผมไหมครับ คือพี่มีงานต้องทำนะแจ็ค โอเคครับ ผมก็เข้าใจครับเพราะแม่ก็พูดกับผมอย่างนี้ คือพี่มีเวลาเหลืออีก10 นาทีอ่ะ งั้นดีเลยเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ ไหนเทียบเลยเหรอล่าอันนี้กับอันนี้อันไหนเจ๋งกว่าอ๋ออันนี้เจ๋งกว่าเลยเหรออ๋อเนี่ยคะแนนตั้งเยอะเลยอ่ะใช่ไหมฉันพอจะมีข้อมูลบางอย่างเพื่ออาจจะช่วยในการสืบสวนคดีของคุณตำรวจได้ค่ะ ทางอีเมล ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกแล้ว ฮะ คุณเป็นใคร แล้วคุณรู้ได้ยังไง
ผมเป็นใครไม่สำคัญหรอก คุณโอเคไหม โอเคค่ะ แม้ความจริงจะให้โทษ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะตายบนความจริง ห้ามบอกเรื่องนี้ให้กับตำรวจวุฒิและมนัสนะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจวุฒิ สวัสดีครับเจน คุณโอเคไหม โอเคค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ ครับ คุณรู้ใช่ไหมว่าในวันที่เกิดเหตุ มีการส่งของจากบริษัท Fast T เข้าที่ใต้ตึกด้วย ค่ะ ทราบค่ะทำไมเหรอคะ เพราะเราเพิ่งได้ข้อมูลมาว่าคนขับรถส่งของคนนั้นน่ะได้เสียชีวิตใต้ซากตึกเช่นกัน เขาชื่อสุชาติลักษกุลอะไรประมาณนี้แหละ จริงเหรอคะ อันนี้ฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ โอเค ฟังให้ดีนะครับเจน จะเป็นไปได้ไหม หากผมสมมุติขึ้นมาว่าตึกของคุณแข็งแรงได้มาตรฐานดี แต่น้ำหนักจากรถบรรทุกคันนั้นมันมากเกินอัตรา เลยทำให้เกิดการยุบตัวของบริเวณเสาหลักของตึก เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตึกถล่ม ก็เป็นไปได้ค่ะคุณตำรวจ ใช่ ผมก็คิดอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีข้อมูลของน้ำหนักจากรถบรรทุกคันนั้น แต่ถ้าหากว่าผมคิดถูกนะ ความผิดก็จะเป็นของบริษัท Fast T ที่ละเลยต่อกฎของการรับน้ำหนัก ยังไงก็ตาม นี่ก็อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะครับ ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบค่ะคุณตำรวจ ครับผม สวัสดีค่ะ คุณเข้ามาได้ยังไง คุณจะปล่อยให้คนตายเป็นแพะรับบาปเหรอเจน แล้วคุณรู้ได้ยังไงมันไม่ใช่ความผิดของเขาจริง ก็เพราะคุณรู้ความจริงที่จริงที่สุดไง ๆ คุณจะไปรู้อะไร คุณยังไม่รู้จักฉันดีด้วยซ้ำไป ผมรู้เจน พ่อคุณเสียเมื่อต้นปีที่แล้ว ทิ้งไว้เพียงหนี้สินที่คุณกับแม่ของคุณต้องแบกรับ มันบีบให้คุณเข้าสู่งานสกปรกที่เห็นแก่เงิน แล้วคุณก็บอกเลิกกับแฟน เพราะคุณไม่มีเวลาพอให้กับเขา คุณ หันกลับไปในทางที่เป็นตัวของตัวคุณเองในตอนแรกเถอะเจน ก่อนที่มันจะสายไป แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไง ปล่อยให้แม่ถูกพวกทวงหนี้ซ้ำจนตายหรือไง หรือจะปลุกพ่อฉันให้ฟื้น เพื่อเรา3พ่อแม่ลูกจะได้จูงมือกันช่วยกันปลดหนี้งั้นเหรอ หรือจะให้กลับไปคืนดีกับแฟน พร้อมกับทิ้งภาระที่ต้องแบกรับไว้เหรอ หรือจะให้พูดอย่างนี้น่าจะถูกกว่าที่ว่า ให้ฉันย้อนเวลากลับไป เพื่อแก้ไขในสิ่งที่ฉันทำให้มันซวย ชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีต แต่ด้วยอนาคตต่างหาก วินาทีข้างหน้าต่างหากที่สร้างความเป็นคนให้กับเราในทุกๆลมหายใจ ให้อดีตเป็นเพียงบทเรียนที่ต้องเรียนรู้ และให้ปัจจุบันของวันนี้เป็นก้าวสำคัญของวันพรุ่งนี้ ฉันทำไม่ได้ ถ
ถ้าฉันพูดความจริงฉันจะต้องติดคุกไปตลอดชีวิตแน่ๆเนี่ยเหรอคืออนาคตที่คุณหมายถึงน่ะไม่มีใครในโลกรู้ถึงอนาคตหรอกเจนแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะยึดอยู่บนพื้นฐานของความจริงคุณจะโกหกตัวเองไปอีกนานเท่าไหร่นานเท่าที่จำเป็นงั้นมันก็คงไม่มีจุดอวสานหรอกคุณน่าจะได้รู้จักครอบครัวของคนที่ตายเพราะนั่นคือชีวิตที่คุณไม่ควรมองข้ามฟังให้ดีนะเจนคุณอยากให้ชีวิตของคุณมีความหมายบนชีวิตของความตายเหรอสุชาติลักษณ์สกุลฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลใครอะแม่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกฮัลโหลไอ้โง่เอ้ยผู้หญิงคนเดียวก็เอาไม่อยู่ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่ามันมีบอดี้การ์ดส่วนตัวบอดี้การ์ดสินะไอ้บ้าเอ้ยผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้จะมีบอดี้การ์ดไปทำอะไรถ้าผมโกหกผมคงไม่อยู่ในสภาพนี้หรอกครับแกอีกคนบ้าจริงเดินสะดุดเท้าตัวเองบ้าเอ้ยสมมุติถ้ามันมีบอดี้การ์ดจริงๆแม้แต่พวกแกสองคนเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วใครล่ะที่จะจัดการมันได้เป็นอะไรหรือเปล่าสวัสดีครับพี่เจนเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไม่เป็นไรหรอกครับเราเสื้อหายไปไหนอ่ะอ๋อพอดีเพื่อนผมต้องใช้เสื้อของผมก็เลยยกให้เขาไปเลยพี่ไม่เห็นเข้าใจเลยแล้วพี่ไปไหนมาเหรอครับเกือบลืมเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะแจ๊คครับผมไม่เป็นไรแน่นะครับผมตำรวจวุฒิคะครับเจนค่ะดิฉันมีเอกสารและข้อมูลทุกอย่างจะเอาให้อ่ะค่ะขอบคุณมากครับจะให้ฉันเอาเข้าไปให้ที่สถานีตำรวจไม่อย่าเข้ามาที่นี่เจนไม่หรอคะกลุ่มคนไม่น่าไว้ใจเข้าใจค่ะผมจะส่งที่อยู่ที่นัดพบให้เดี๋ยวนี้โอเคค่ะเจนใช่ค่ะแล้วคุณตำรวจวุฒิล่ะคะเขาส่งพวกเรา2 คนมารับของแทนครับแล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าพวกคุณไม่ใช่ครับผมทำงานให้ตำรวจวุฒิและมนัสจริงๆครับพิสูจน์สิใจเย็นๆนะครับครับท่านเธออยู่นี่แล้วแต่เธอไม่ไว้ใจพวกเราครับได้ครับเจนนี่ตำรวจวุฒินะพวกเขา2 คนคือคนของผมเองไว้ใจได้ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับขอโทษด้วยนะคะที่ระแวงไปหน่อยไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับแล้วทำไมเขาไม่มาเองล่ะคะเพื่อปกปิดและสร้างภาพลวงตาครับจริงสินะ
อบคุณมากค่ะคุณเป็นใครกันแน่ คุณคงต้องการคำตอบนี้มากสินะ ก็งั้นมั้งคะ มันสำคัญด้วยเหรอที่ต้องรู้ว่าผมเป็นใคร สำคัญสิคะฉันจะได้รู้ว่าฉันจะตอบแทนคุณยังไงและให้กับใครที่ฉันเองก็ไม่เคยเห็นหน้า คุณตอบแทนผมไปแล้ว ตั้งแต่ที่คุณตัดสินใจเลือกที่จะยึดเอาความจริงไว้ แล้วทำไมคุณถึงมาช้าจัง มีเพียงคำวิงวอนจากใจจริงเท่านั้นที่ผมจะได้ยิน ถึงผมมาช้าแต่ก็ไม่เคยมาสาย แล้วตำรวจ2 คนนั้นล่ะคะยังไม่เรียกว่าสายอีกเหรอ ทุกอย่างมีเวลาและวาระของมันเองเจน ข้อแก้ตัวหรือเปล่า ถ้ามันคือข้อแก้ตัว คุณก็อาจถูกรวมอยู่ในนั้นก็ได้ จริงไหม ขอโทษค่ะ คุณทำให้ฉันนึกถึงใครสักคน หวังว่าคนนั้นจะเป็นคนที่ดีก็แล้วกัน แน่นอนสิคะ คนคนหนึ่งที่มีตัวตนอยู่ในเพียงความทรงจำ คงรู้สึกแย่สินะ ที่สิ่งมีค่าได้ถูกพรากจากมือของเราเอง เปล่า ฉันตั้งหากที่ปล่อยมันไป แล้วไงต่อ คุณจะไม่เป็นไร แค่ต้องอธิบายทุกอย่างกับพวกเขา ใครเหรอ ขอบคุณที่สั่งซื้อกับผมนะครับ ยินดีค่ะ เดี๋ยวนี้หาคนแบบนี้ยาก บางทีคนเราอาจจะอยู่ในโลกแห่งคำโกหกมากซะจนมันกลายเป็นความจริงสำหรับเราไปแล้ว เห็นด้วยค่ะ แล้วยังไงต่อคะคุณตำรวจกับพวก ไม่ต้องเป็นห่วงครับ หลักฐานมัดตัวแน่นสักขนาดเนี้ยคุกยาวเลยแหละ แบบว่ายาวมาก ค่ะ ๆ แต่ยังไงคุณก็อย่าลืมหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบนะครับ ค่ะฉันก็สมควรแล้วล่ะ ดีนะเนี่ยที่คุณกล้าพอที่จะออกมาเปิดโปงก่อนศาลถึงได้ลดโทษคุณลง รอแม่เหรอ เปล่าครับรอพี่ พี่เจนรู้ไหมว่าสายฟ้าจะไม่ผ่านซ้ำที่เดิมซ้ำ2 ครั้ง พี่จะเคยได้ยินมาอย่างนั้นนะ ทำไมเหรอ มันคงเหมือนการเรียนรู้มั้งครับ ยังไงอ่ะจ๊ะพี่ไม่เข้าใจ ก็เหมือนกับเราทำพลาดไปบางอย่าง แล้วเราแก้ไขมันได้ เราก็จะได้เรียนรู้ที่จะไม่ทำพลาดอีกครั้ง เหมือนกับสายฟ้าที่จะไม่ผ่าซ้ำที่เดิมซ้ำ2 ครั้ง จะคิดอย่างนั้นเหรอ เปล่าครับ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ผมเชื่ออย่างนั้น แจ็ครู้ตัวไหมว่าแจ็คเป็นเด็กที่พิเศษมากเลย ยังไงล่ะครับ ผมบินไม่ได้เหมือนซูเปอร์แมนหรือไอรอน ไม่ใช่ พี่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ไอรอนแมนนี่มันเกี่ยวนะเขาใส่ชุดเพื่อที่จะบินได้ แต่ที่พิเศษที่พี่หมายถึงเนี่ยก็คือมันแบบไม่เหมือนใครอะ แล้วไม่เหมือนใครเหรอครับ ช่างมาเถอะเดี๋ยวแจ็คโตมาก็จะเข้าใจเองแหละ พี่เจนพูดเหมือนพี่ของผมเลย อ้าวแจ็คมีพี่ด้วยเหรอ มีครับเป็นพี่ชาย แต่เขาอยู่กับพ่อ บางครั้งเขาก็มาหาผม เขาเล่นมายากลเก่งมากเลย พี่เจนน่าจะได้เห็น แล้วพี่เจนมีแฟนหรือยังครับ ถามเป็นแบบ
แล้วจะให้ถามยังไงล่ะ ก็พี่ก็เคยมีนะ งั้นแสดงว่าตอนนี้พี่ยังไม่มีใช่ไหมคะงั้นพี่อยากได้พี่ของผมเป็นแฟนไหมล่ะ แจ็คมันซับซ้อนเกินกว่าเด็กอย่างแจ็คจะเข้าใจอ่ะ งั้นก็อธิบายให้ผมเข้าใจสิครับ ก็อย่างที่พี่บอกอะแจ็คมันซับซ้อนเกินไป เอาอย่างนี้รอแจ็คโตก่อนแล้วเดี๋ยวแจ็คก็จะเข้าใจเอง แป้งจบข่าว อันหน้าเรายังไม่แต่งง่ายๆหรอกขอบคุณมากเลยค่ะคุณตำรวจช่วยได้มากเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะครับผม ยินดีครับ ขอโทษนะคะคือว่าดิฉันต้องขอตัวก่อนนะคะ อ๋อ ได้ครับ ไปเคลียร์งานต่อนะครับ ใช่ค่ะ งานที่ยังไม่เสร็จนะคะขอโทษนะคะขอดูถุงกระดาษใบนั้นหน่อยได้ไหมคะ ขอโทษค่ะพอดีลูกค้าจ่ายเงินแล้วฝากไว้กับทางร้านคงจะไม่ได้ค่ะ เข้าใจค่ะคือเรื่องเป็นอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเจนค่ะนี่บ้านคุณสุชาติใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแต่เขาเสียไปเมื่อ ค่ะดิฉันทราบค่ะ คุณทราบเหรอคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณคงเป็นภรรยาของเขาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คุณมีธุระอะไรเหรอคะ คือดิฉันเคยทำงานกับสามีของคุณนะคะ ก่อนที่เขาจะจากไป เขาได้ซื้อของขวัญไปชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วดิฉันคิดว่ามันคงต้องสำหรับคุณแน่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณช่างมีน้ำใจมากๆเลย ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าเขาต้องการจะมอบให้ใคร แม่ครับ กินข้าวครับ เดี๋ยวไปจ้าสำเภาลูกชายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ ทานข้าวด้วยกันก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอีกอย่างบ้านเราไม่ค่อยมีใครมาเยี่ยมบ่อยเท่าไหร่สำเภาคงดีใจ ที่มีใครหน้าใหม่มาบ้างนะคะ